หมอนใบเดิมใบเก่าใบนี้อ้ายต้องขอโทษที่มันมีหอยน้ำตาจนอ้ายฝันร้ายฝันว่าเรายังรักกันเรื่องราวเนื้อหาของเพลงนี้นะฮะจริงๆตัวจุดประกายไอเดียก็มาจากเพลงของเขาที่ดังอยู่แล้วนะครับก็คือเพลงหมอนใบเก่านะครับซึ่งมันแต่งโดยน้องตุ่นไตคุณน้องศักดิ์ศรียอดนะครับผมมองว่าถ้าเป็นซีนชีวิตคนจริงๆเนี่ยเรื่องราวที่ตัวละครสองคนนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวละครในเพลงหมอนใบเก่านั้นนะถ้าเป็นชีวิตคนจริงๆเนี่ยมันคงไม่จบลงภายใน3นาทีหรอกมันน่าจะถ้าเกิดว่าเรื่องราวมันต่อกันมามันจะเป็นยังไงซึ่งตอนที่อยู่ด้วยกันตอนความรักมันยังดีอยู่ความรักในลักษณะนี้นะฮะการมีกันในอ้อมกอดการได้นอนอยู่ด้วยกันการได้รักกันการได้มีกิจกรรมต่างๆในชีวิตร่วมกันเนี่ยมันจะเป็นความฝันนะเป็นความฝันที่ดีของทุกคู่รักนะครับแต่พอเลิกกันแยกย้ายไปแล้วนะครับสิ่งเหล่านี้มันจะตามมาหลอกหลอนจนอ้ายฝันร้ายฝันว่าเรายังรักกันสำหรับการร้องนะครับการร้องของอิศวกรในเพลงนี้ก็ถือว่าถ่ายทอดอารมณ์เพลงได้ดีนะครับซึ่งน้ำเสียงเขาเนี่ยผมเคยจำกัดความว่าเป็นน้ำเสียงแบบสไตล์ลูกทุ่งมานอกนะครับแต่ครั้งนี้คาแรคเตอร์เสียงที่แบบมานอกเล่าความรู้สึกแบบซื่อๆไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับซึ่งตอนที่ผมพาเขาร้องเพลงนี้ก็พยายามให้เขาสื่ออารมณ์ของมันออกมาให้มากที่สุดซึ่งในลักษณะเกณฑ์ที่ผมวางไว้เขาก็ถือว่าทำผ่านนะครับยี่สุปกรณ์สำหรับผมนะครับภาพที่เห็นก็สมัยเขาเดินตามจันตุลน้องตุลตายคือน้องสิงห์นะครับสิงห์รัตภพมาเจอกันเนี่ยเขาก็จะเป็นไม่เหมือนนักร้องหรอกนะครับเขาจะมีเหมือนมีขอดผ้าหนึ่งอ่ะห่อมาแล้วก็มีอะไรนะรองเท้านี่ใช่ไหมรองเท้าแตะคู่หนึ่งเนี่ยโผล่ได้ไหมนี่แหละมีรองเท้าแตะคู่หนึ่งนะครับแล้วก็นั่งส่วนใหญ่เวลามานั่งกินข้าวกินส้มตำกินตลกตุงอะไรกันอยู่บ้านผมก็เวลามาต่อเพลงกันมานั่งคุยงานก็ค่อยพูดจาครับก็จะนั่งฟังเป็นนักฟังที่ดีมากนะครับนี่นะครับคนที่เคยชื่นชอบงานของอิศวกรมาตั้งแต่เพลงหมอนใบเก่าหรือว่าเพลงที่อิศวกรคัฟเวอร์ต่างๆหรือเพลงที่ร้องเล่นตามเพจนะตามเฟซบุ๊กต่างๆนะครับก็ลองมาฟังงานเพลงใหม่ที่ผมแต่งให้น้องอิศวกรร้องดูนะครับแต่เพลงนี้ก็เป็นเพลงความรักอกหักนะครับเนื้อหาก็ทรมานคนอกหักว่างั้นเถอะนะครับใครที่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบเดียวกันกับตัวละครก็น่าจะชื่นชอบนะครับครับผมอิศวกรครับก็ฝากไปถึงแฟนเพลงทุกคนทั่วประเทศเลยก็แล้วกันนะครับผมวันที่19ที่จะถึงนี้ครับผมวันที่19กันยายนนะครับที่จะถึงนี้ก็จะปล่อยเป็นเพลงเต็มเลยนะครับผมชื่อเพลงว่าฝันร้ายนะครับผมก็อยากให้แฟนเพลงทุกคนนะครับผมรอติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับยังไงก็ขอนะครับผมฝากแรงเชียร์แรงใจนะครับผมให้อิศวกรคนนี้ด้วยกันแล้วกันครับขอบคุณครับจนอ้ายฝันร้ายฝันว่าเรายังรักกันนอนอยู่ด้วยกัน